นี่นะคะลูกปินเราขึ้นไม่ต้องขับรถบรรทุกแต่เป็นเจ้าของรถบรรทุกได้เลย I'm going with but how about you try to go? I know it's beautiful